ตัวละคร EX ใหม่เทพเจ้าสายฟ้าทอมาแล้วควรสุ่มดีไหมขั้นต่ำกี่ดาวดีเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าและสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้ตัวเทพเจ้าสายฟ้าทอเนี่ยก็ได้เข้าเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเล่าควรจะสุ่มดีไหมและควรขั้นต่ำกี่ดาวดีสำหรับในส่วนของตัวละครระดับ EX เนี่ยเราจะปลดให้ได้ดีที่สุดนั้นอยู่ที่1ดาวแดงของทุกตัว EX นะครับดังนั้นหมายความว่าเราจะเล่นมันจริงๆเนี่ยควรจะปลดอยู่ที่1ดาวแดงนั่นเองสำหรับในส่วนของเทียร์ตัวละครนะครับที่เป็นตัวทอเนี่ยเราก็ลองดูกันแบบคร่าวๆว่า PVP มันเล่นได้ระดับไหนนะครับและ PVE เนี่ยมันเล่นได้ระดับไหนในเทียร์ลิสต์นะครับตัวมันเนี่ยสามารถที่จะเล่น PVP ได้สามารถที่จะเล่น PVE ได้นะครับหมายความว่ามันไปได้ทั้งหมด2โหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น PVP หรือ PVE ก็ตามนั่นเองตัวละครมันเนี่ยสำหรับเทียร์ในการเล่นทั้ง2โหมดไม่ได้แย่นะครับอยู่ในระดับ S ทั้งคู่เนี่ยถือว่าเล่นได้ถ้าไม่ต่ำกว่า A เนี่ยนับว่าเก่งนั่นเองนะคุณผู้ชมและสำหรับตัวละครมันถ้าเราจะสุ่มขั้นต่ำ1ดาวแดงเนี่ยเราจะต้องใช้ตัวละครนะครับยังไงบ้างขั้นต่ำนะครับคุณจะต้องมีใบตัวมิดเนี่ยแบบการันตีเลยจะอยู่ที่300ใบนะครับถ้าเราสุ่มตู้หนึ่ง300ใบเนี่ยเราจะได้ตัว EX นะครับอยู่ที่ทั้งหมด6ตัวนั่นเองนะคุณผู้ชมซึ่งในส่วนของตัวมิด60ใบเนี่ยมันเท่ากับ1ตัวดังนั้นนะครับในยอดใบตัวมิดเนี่ย300ใบเราจะได้อยู่ที่5ตัวแบบการันตีนั่นเองคุณผู้ชมและมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับมันจะยังมีรางวัลสเต็ปเนี่ยให้เราได้กันด้วยถ้าเราสุ่มครบ300ใบเราจะได้ตัวมันเนี่ยอยู่ที่1ตัวนั่นหมายความว่าทุกครั้งที่เราสุ่ม300ใบเราจะได้ตัว EX หน้าตู้เนี่ยอยู่ที่ประมาณนะครับ6ตัวนั่นเองและตรงนี้ยังไม่ได้จบแต่เพียงเท่านั้นเรายังสามารถที่จะได้รับเนี่ยในส่วนของอัญเชิญอธิษฐานได้ด้วยนะครับสามารถที่จะใช้เนี่ยเจ้าแต้มตัวนี้นะครับทำการเลือกเนี่ยแล้วก็แลกนะครับตัวอะไรก็ได้ที่เราอยากจะได้เป็นตัว EX เนี่ย200แต้มต่อ1ตัวและทุกๆการสุ่มในตู้นี้เนี่ยมันมีโอกาสนะครับที่เราจะได้แต้มตัวนี้ค่อนข้างเยอะดังนั้นเราก็สามารถที่จะมาเล่นตรงนี้ได้อีกส่วนหนึ่งนั่นเองคุณผู้ชม เห็นไหมเราก็สะสมแต้มไปก็ได้นะครับถ้าเราไม่อยากจะสุ่มหรือเราไม่อยากจะเล่นเนี่ยเราก็สามารถที่จะดองแต้มเจ้าตัวนี้เนี่ยเอาไว้รอตัว X แล้วค่อยแลกตัวที่ต้องการก็ได้นะครับทีเหลือก็สุ่มไปอะไรที่ออกมาดีก็เอาอะไรแบบเนี้ยแต้มมันก็จะสะสมไปแบบเรื่อยๆนั่นเองเนาะไม่เจอตัวที่ต้องการเลยนะครับได้ SSR บวกมา1ตัวว่ะก็ประมาณนี้เนาะคือนี่ก็จะได้เกือบ2ตัวแล้วนะสำหรับของผมนั่นเองคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาเน้นแนะนำที่ตัวทอกันดีกว่านะครับสำหรับตัวทอเนี่ยจะเป็นตัวธาตุไฟนะครับบวกกับธาตุมังกรแสงถ้าใครที่เล่นมังกรแสงเอาดีหรือเปล่านะครับตัวละครมันเนี่ยค่อนข้างเก่งนะครับไม่ได้ด้อยไปทางใดทางหนึ่งก็คือ PVP ได้ PVE ได้และตัวในอนาคตเนี่ยมันจะต้องมีการคอมโบในการปล่อยสถานะไฟช็อตอะไรแบบนี้นะครับซึ่งอย่างตัวซุดนะครับที่จะเข้าในอนาคตแบบนี้ถ้ามีตัวทอไปเล่นด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่เอาไว้สำหรับการคอมโบกันได้นั่นเองคุณผู้ชมดังนั้นนะครับลองดูดีๆแล้วกันผมคิดว่าตัวมันไม่แย่นะแต่ถ้าใครสายเติมน้อยงบน้อยแล้วคิดว่าเราอาจจะปั้นมันได้ไม่สุดเนี่ยเราอยากจะปั้นตัว EX เน้นๆสักตัวหนึ่งก็อย่าเสี่ยงก็ได้นะครับเพราะว่าตู้หน้าเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นตัว EX ที่เป็นตัว Artemis นะครับดังนั้นคุณผู้ชมก็พิจารณาและคิดด้วยตัวเองว่าจะเอาไม่เอาถ้าเอาตอนนี้มันก็เล่นได้เลยแต่ว่าถ้าไม่เอาตอนนี้อดทนไปรอตัวที่ดีกว่าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นคิดเอานะสำหรับส่วนตัวผมข้ามอยู่แล้วนะครับเพราะว่าในตัวหน้ามันมีโอกาสที่จะเป็นตัว Artemis ถ้าเรามองอนาคตการไกลๆเนี่ยมันเอาตัวเดียวแบบจบๆดีกว่าในเรื่องการ PVE ก็ SS ไปเลยนะครับแบบแบกไปเลยอะไรแบบเนี้ยแบบ PVE ก็สามารถเล่นได้แบบแบกระดับ SS ไปเลยเหมือนกันนั่นเองเนาะดังนั้นนะครับผมก็จะแนะนำคุณผู้ชมเนี่ยเป็นแบบนี้เลยส่วนตัวผม
ข้ามนะครับไม่เอาผมไม่ได้ลำบากเนาะคือแบบถ้าตัวไหนมันไม่จำเป็นกับทีมเราแล้วเรามองว่ามันไม่คอมโบหรือว่าเราอาจจะได้ใช้มันไม่เต็มที่เนี่ยข้ามไปเลยนะครับถึงตัวมันจะเก่งแค่ไหนถ้ามันไม่ได้เล่นจริงๆก็ข้ามไปเลยนะครับส่วนตัวผมทำแบบนั้นตลอดนะไม่ได้สนใจใครด้วยเนาะดังนั้นนะครับก็อยู่ที่ตัวเราตัดสินแล้วแหละตัวหน้ามีโอกาสที่จะเป็นตัวอาร์ทิมิสนะครับก็จะแนะนำให้ข้ามไปดีกว่า ผมคิดว่าตัวทออะคนน่าจะข้ามกันเยอะนะเพราะว่าเราไปรับรู้กับการสปอยอนาคตเนี่ยเยอะแล้วนะครับก็อาจจะแบบคิดกันว่าตัวอาร์ทิมิสมันอาจจะมาตู้ต่อไปก็ได้แบบนี้มีหลุดสปอยอะไรยังไงมาบ้างเนี่ยเราก็อาจจะไปรอตัวที่เก่งๆมันเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเรารับความเสี่ยงไว้ให้ดีนะถ้ามันไม่ใช่ขึ้นมาเราก็จะสูญเสียระยะเวลาช่วงที่เราดองรอแล้วมันไม่ใช่มันก็ต้องดองรอกันต่อไปนั่นเองเนาะ ดังนั้นถ้าใครรับความเสี่ยงตรงนี้ได้เนี่ยมันก็ไม่เป็นปัญหาอะไรนั่นเองเนาะอย่างโดมเองเนี่ยก็เล่นปัจจุบันนะครับเล่นไปเล่นมาคือแบบมันก็เล่นได้ปัจจุบันอะเล่นไปเล่นไปจะตามคอนเทนต์อะไรก็ต้องคิดดูดีๆเหมือนกันเนาะดังนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยละกันแล้วก็เกือบลืมเลยนะครับนี่กิจกรรมวันที่2นะครับแบบเล่นแบบไม่ได้เติมอะเราสามารถที่จะแลกนะครับในส่วนของของสำคัญในร้านค้าเนี่ย ได้1ชิ้นแล้วนะครับนั่นก็คือตัวแรกที่ผมอยากจะแนะนำในคลิปนี้เนี่ยให้แลกเป็นสมบัติอาวุธลับมาก่อนเลยเพราะว่าเรายังหากันได้ค่อนข้างน้อยอยู่เพราะมันมาเพิ่ง2ตู้ดังนั้นแรกมานะครับนับว่าคุ้มที่สุดเลยในตอนนี้คือถามว่าอันไหนมันดีมันบูสต์ดาเมจได้ดีเนี่ยผมมองว่าเจ้าตัวดาบคิตตันดาวเนี่ยถ้าเอามาใส่ตัวดาเมจนับว่าคุ้มเลยเพราะว่าขณะต่อสู้จะเพิ่มโจมตี 8.8% และป้องกันคู่เนี่ยจะเพิ่ม 8.8% แก่ตนนะครับในการต่อสู้สนามนี้เมื่อมีชีวิตอยู่ทุกๆ10วิขึ้นไปเนี่ยมันจะมีการเพิ่มโจมตีเพิ่มขึ้น 4.4% และป้องกันคู่เนี่ย 4.4% แก่ตนนะครับเพิ่มขึ้นสูงสุดอีกทั้งหมดนะครับ 26% รวมๆแล้วโจมตีเนี่ยเกือบ 40% นะครับและป้องกันคู่เนี่ยเกือบ 40%เช่นเดียวกันนั่นเองคุณผู้ชม ดังนั้นนะครับของชิ้นนี้เนี่ยคุ้มมากๆคือแบบว่าใส่ตัวดาเมจก็ได้นะครับใส่ตัวเน้นป้องกันก็ได้ใส่ตัวดาเมจก็มีป้องกันคู่เนี่ยทำให้ถึกยิ่งขึ้นด้วยเหมือนกันนั่นเองเนาะดังนั้นผมคิดว่าของชิ้นเนี้ยคือเป็นของที่น่าเลือกที่สุดแล้วนะครับส่วนอื่นๆก็ตามสายว่าเราจะเลือกอะไรถ้าใครอยากได้แนวแท่งๆอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีนะครับของตัวแท้งอันไหนดีล่ะของตัวแท้งนะครับ อ่ะอันนี้ก็ของตัวแท้งเหมือนกันนะครับหลังเริ่มต่อสู้เนี่ยจะลดดาเมจแก่ตนเองเพิ่มขึ้น 40%ทุกครั้งที่โดนสกิลรุกสร้างดาเมจลดดาเมจลง 2%ลดสูงสุดเนี่ย 8%ก็ไม่ได้โดนลดเยอะขนาดนั้น เบื้องต้นเราจะได้ลดดาเมจเลยเนี่ย 40%ค่อนข้างเยอะมากๆ มันทำให้ตัวถึกมากๆ ถ้าเราเอาไปใส่พวกตัวที่มันเป็นตัวแทงนะครับ อย่างเช่นตัวเกนเกนบุเนี่ย เราก็จะถึกแบบมากๆเลยยืนคำได้นานกว่าเดิม แล้วการโดนตีทุกๆครั้งเนี่ยมันจะมีการไอสกิลลดดาเมจเนี่ยมันจะลดลง 2%นะครับลดสูงสุดเนี่ย 8%เนาะซึ่งดีอ่ะคือแบบถ้าเรามองแบบเบื้องต้นนะมันทำให้ตัวละครเราอ่ะตายยากขึ้นด้วยนะครับแต่ทีนี้หลายๆคนยังไม่ค่อยมีอาวุธใส่หรอกก็อยากจะแนะนำว่าเอาของใส่ดาเมจก่อนก็ได้แต่ว่าถ้าอยากจะทำให้ทีมมันก็ครบก็เลือกเอาที่ขาดอะไรแบบนี้นี่เองเนาะสำหรับคลิปนี้คงไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ